ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักอยู่ครับผมรายการที่ทำให้การเล่นดนตรีกลายเป็นเรื่องง่ายภายในเวลาไม่กี่นาทีครับวันนี้คุณอยู่กับผมครับวินจากวง The Kings ครับวันนี้ก็หยิบเพลงจากวง Queen นะฮะเป็นไลน์เบสที่น่าสนใจครับชื่อเพลงว่า Another One Bites the Dust ครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ E minor นะครับแต่เราจะเล่นโน้ตแค่3โน้ตเท่านั้นครับคือ E ตัวแรกนะครับสายเปล่านะครับแล้วก็ตัวนี้ครับคอร์ด G ครับที่เฟสที่3นะครับสุดท้ายที่เฟสที่5ครับผมคอร์ด A ครับใช้แค่3โน้ตครับแต่เล่นยังไงเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนนะครับวิธีการเล่นก็คือเล่นเป็นโน้ตสั้นๆก่อน3โน้ตแรกนะครับดีดแค่ค่าแค่ครึ่งโน้ตนะฮะคือตัวขเบ็ด1ชั้นนะครับแต่ว่าเราจะหยุดก่อนหยุดก็คือการที่เราแตะไว้มันจะไม่ใช่เราจะดีดตัวนี้3ทีนะครับเป็นสายเปล่านะครับเสียง E ฮะเสร็จแล้วเล่นสายเปล่าอีก3ทีครับต่อด้วย3 0 5ครับช้าๆนะครับ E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  G E A E E E G E A เท่านี้ล่ะฮะสำหรับเทปนี้ครับหมดเวลาของผมแล้วครับกับรายการ Rock You นะครับเทปหน้าจะเจอใครก็คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ